ปรึกษาพันธุ์สัญลักษณ์ถิ่นไทยจิกทะเลต้นไม้ประจำจังหวัดสมุทรสงครามจังหวัดสมุทรสงครามเป็นแผ่นดินเกิดขึ้นใหม่จากการทับถมของโคลนตะกอนบริเวณปากแม่น้ำเกิดเป็นที่ดอนจนกลายมาเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่ปรากฏชื่อครั้งแรกในนามแม่กลองเดิมสันนิษฐานว่าเป็นแขวงหนึ่งของเมืองราชบุรีต่อมาในราวปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาถึงสมัยกรุงธนบุรีจึงแยกออกจากเมืองราชบุรีเรียกว่าเมืองแม่กลองราวพุทธศักราช2295จึงเปลี่ยนเป็นเมืองสมุทรสงครามเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองคือหลวงพ่อบ้านแหลมวัดบ้านแหลมหรือวัดเพชรสมุทรวรวิหารจิกทะเลพบได้ทั่วไปตามหาดทรายชายทะเลคนทั่วไปเรียกว่าจิกภาคใต้เรียกโคนเลหรือจิกเลจังหวัดนราธิวาสเรียกอามุงจิกทะเลเป็นไม้กลางแจ้งไม่ผลัดใบโตเร็วแผ่กิ่งก้านสาขาไปทั่วต้นให้ร่มเงาสูง 7-10 เมตรกิ่งมีขนาดใหญ่มีรอยแผลที่เกิดจากใบที่ร่วงหล่นอยู่ทั่วไปเปลือกต้นมีสีน้ำตาลหรือสีเทาดอกหอมส่งพุ่มสวยใบเป็นมันสวยสีเขียวเข้มเป็นใบเดี่ยวออกเรียงเวียนสลับกันไปตามข้อต้นลักษณะใบมนรีปลายใบมนเว้าโคนใบสอบเข้าหาก้านใบผิวใบเกลี้ยงเป็นมันขอบใบเรียบแผ่นใบหนาจิกทะเลจะออกดอกช่วงระหว่างเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมเป็นช่อสั้นๆอยู่ตามปลายกิ่งช่อหนึ่งจะมีดอกอยู่ประมาณ 7-8 ดอกกลีบดอกสีขาวมีอยู่4กลีบกลีบรองดอกมีสีเขียวโคนกลีบเชื่อมติดกันเป็นท่อยาวเกสรมีทั้งสีแดงสีชมพูหรือสีม่วงอยู่กลางดอกเมื่อดอกตูมมีสีขาวคล้ายดอกยี่หุบเวลาบานจะเห็นเกสรตัวผู้ชัดเจนดอกจะบานในเวลากลางคืนผลมีขนาดใหญ่โคนเป็นสี่เหลี่ยมป้านปลายสอบมีปลายแหลมคล้ายลูกดิ่งมีสีเขียวเป็นมัน